เอาเข้าไปแข่งขันเราต้องเลี้ยงวิธีการเลี้ยงแข่งขันกับเลี้ยงธรรมดานะครับอยากให้แนะนำแบบเลี้ยงแข่งขันเราต้องทำยังไงบ้างการแข่งนกมีอยู่2 สิ่งที่ต้องเตรียมคือคู่แข่งคนเลี้ยงเนี่ยคนแดกไหม2 สายพันธุ์ของนกที่เราจะเอาไปแข่งบางคนโชคดีได้นกมาเขามีความเรียกว่ามีความสวรรค์ในตัวร้องเก่งมีสายเลือดดีมาในตัวถือว่าโชคดีแต่นกบางตัวที่เรายังไม่รู้จักเขาเราไปลองก่อนเอาไปแขวนที่ราวแข่งท้ายราวแข่งเขาจะเรียกว่าท้ายราวก็จะมีแต่ละสนามแข่งก็จะมีมุมหนึ่งเอาไว้สำหรับผู้มือสมัครเล่นไว้แขวนลองสังเกตมันก็ร้องบนราวไหมลองซ้อมไปเรื่อยๆจนกระทั่งแน่ใจว่าเฮ้ยในจังหวะที่นกแข่งจริงๆเขาแข่งนกเราร้องด้วยทำอย่างนี้สัก 4-5 ครั้งลองเสียตังค์ซื้อตั๋วลองเข้าไปแข่งดูเรียนรู้กติกาเรียนรู้มารยาทการแข่งในสังคมการแข่งนกมีวัฒนธรรมการแข่งมีมารยาทมีการเป่าจังหวะว่าถึงเวลาเปิดผ้าถึงเวลาแต่งนกก็ไปดูศึกษาวิธีการต้องไปดูวิธีการแข่งแล้วสนามแต่ละถิ่นก็จะมีวิธีการใช่ก็แตกต่างกันหลักๆก็จะคล้ายๆกันหลักๆก็จะมีมารยาทในการแข่งวัฒนธรรมการแข่งที่คล้ายกันแต่ข้อหนึ่งคือให้สังเกตว่าสนามที่เราไปแข่งถามเจ้าของหรือผู้จัดว่ารายการไหนแข่งอะไรกี่โมงเราควรไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงอันดับแรกคือมีที่จอดรถมีห้องน้ำไหมเราจะได้เตรียมตัวพร้อมเตรียมคนด้วยเตรียมตัวผู้แข่งด้วยก็คืออย่างนี้เริ่มต้นเนี่ยเราเอาตัวเข้าไปศึกษาก่อนว่าวิธีการแข่งเขาทำยังไงบ้างแล้วเราก็เอานกเรามาซ้อมวิธีการเลี้ยงนกเพื่อจะเอาไปแข่งนี่ในแต่ละวันหรือว่าการซ้อมทำยังไงพี่เทคนิคการแต่งนกแล้วกันเรียกว่านกแต่ละตัวเนี่ยมีวิธีการเลี้ยงหลักๆเหมือนนกธรรมดาเหมือนที่เราเล่าไปแล้วว่าให้อาหารให้วิตามินให้น้ำดื่มที่กันนกแข่งบางตัวมีเทคนิคการแต่งนกเฉพาะหรือผู้เลี้ยงบางคนมีวิธีการแต่งนกเฉพาะตัวคืออาจจะลดอาหารหรือว่ามีผลไม้บางชนิดไม่ให้กินแล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับนกด้วยแล้วว่าประสบความสำเร็จไหมถ้าแต่งด้วยวิธีนี้ประสบความสำเร็จไหมการแข่งนกสำหรับที่เคยแข่งนกบางตัวเขาชอบอยู่ตัวเดียวคุมผ้าไม่อยู่รวมฝูงนกพวกนี้เวลาไปแข่งเวลาเขาเจอนกตัวอื่นเขาจะดุขึ้นคือแบบใส่เต็มที่เลยวิธีหนึ่งส่วนตัวพี่จะเลือกนกแบบนี้นกที่ชอบสันโดษแต่เวลาอยู่เข้าไปเจอนกตัวอื่นเขาจะดุเขาจะร้องเขาจะลิฟเขาจะมันเป็นจังหวะเขามีจังหวะพอเขาเจอนกตัวอื่นเขาจะดุขึ้นมาทันทีเลยแสดงว่านกแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่มันจะได้เอาไปแข่งแล้วจะเป็นแบบนี้มันต้องก็การแข่งขันทุกชนิดผู้ที่สมปรารถนาจะมีน้อยกว่าผู้ผิดหวังถูกมันจะเยอะใช่อันนี้มันอยู่ที่เรามีจังหวะนั้นไหมเรามีนกสายพันธุ์ดีๆไหมเรามีความพร้อมดวงด้วยส่วนหนึ่งจังหวะเราไปเลือกเจอกับนกที่เขาแข่งเจ้าถิ่นนกที่มาแข่งสนามนี้ประจำมีตำแหน่งการแขวนของเขาประจำก็อาจจะแบบนกเราเก่งแต่ไปเจอเจ้าถิ่นซึ่งนกพวกนี้พื้นเพพฤติกรรมเขาคือเขาหวงถิ่นถ้านกที่มีเจ้าถิ่นอยู่ก็เหมือนกับเราเป็นผู้ไปเยือนเนี่ยเขาอยู่เจ้าถิ่นเนี่ยเขาจะได้เปรียบนิดนึงทีนี้อย่างเบื้องต้นนี้เราซ้อมด้วยการเราฝึกด้วยการให้อาหารเอาแขวนตากแดดฝึกให้เขาทนแดดอย่างนั้นถูกไหมครับแล้วก็ดูพฤติกรรมเขาแล้วก็เอามาแต่งนกทีนี้เราก็พร้อมเอาไปทดสอบที่สนามเลยไปลองก่อนแล้วก็เราก็สังเกตพฤติกรรมถูกไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เอามาปรับคือนกหลายตัวไม่ใช่ว่าเลี้ยงขึ้นมาแล้วจะแข่งได้ทุกตัวคำพูดนี้พี่เจอบ่อยแล้วก็ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยนกอยู่บ้านร้องดีเวลาไปสนามเฮ้ยทำไมไม่ร้องเลยเพราะว่าเขาไม่ชินที่
แล้วอย่าลืมว่าการไปแข่งเนี่ยคือเราเอานกใส่กรงคลุมผ้า ครับ เอาขึ้นรถเก๋ง อ่า แล้วก็ขับรถไปที่สนามนกไม่เคยขึ้นรถ อ๋อ บางคนถึงขั้นเอานกไปขึ้นรถ อ๋อ ให้เขาชินพอไปถึงสนามมันตื่นอ่ะ มันอยู่ในรถมันโดนโค้งไปโค้งมา ผมเคยได้ยินอยู่คำหนึ่งครับที่เพื่อนๆที่เลี้ยงนกกับจุกชอบบอกพานกไปเที่ยว ใช่ มันคือยังไงพี่ ก็พาไปซ้อมนั่นแหละ อ่า เอานกใส่กรง อ่า เอากรงใส่รถ อ่า แล้วก็ขับรถไปสนาม อ่า การทำแบบเนี้ยนกตัวนั้นเนี่ยจะเกิดความชิน ฮะ ว่าเขาจะถูกเคลื่อนย้ายด้วยรถไปถึงสนามพอเปิดผ้าในสนามปุ๊บเจอนก ดีใจ เสียง เออ เสียงเยอะแยะไปหมดเป็นร้อยเป็นพันตัวคือเขาจะเกิดความเคยชิน อืม การเคยชินพวกนั้นคือนั่นแหละทำให้เขาร้องในที่อื่นๆได้ ผมมีความรู้สึกเหมือนสุนัขนะครับเนาะคือแบบว่าต้องพาไปเที่ยวพอจะพาไปเที่ยวดีใจ อ่า โอ้ดีใจจะได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย นกบางตัวก็ตื่นนะ ตื่นนะ บางตัว ก็ต้องฝึกเหมือนกัน ต้องฝึก อ๋อ บางตัวก็ลงไปอยู่ที่พื้นเลยบางตัวกลัว พวกนี้ก็จะถูกคัดว่าเก็บไว้บ้านแล้วกัน อ๋อก็คืออย่างนี้สรุปของการที่จะปั้นนกสักตัวหนึ่งเนี่ยที่จะเอาไปแข่งได้อะคือมันไม่ใช่แค่นกตัวเดียวมันอาจจะต้องมีนกหลาย ๆ ตัวแล้วเราก็ค่อยๆเลือกเฟ้นเอามาในบ้านเราถูกไหมครับ ก็เป็นไปได้สองอย่าง อ่า ที่คุณแก้วบอก อ่า บางคนก็มีนกแค่2 ตัวแข่งได้ทั้ง2 ตัวเลย อ่า บางคนมีเป็นร้อยแข่งได้5 ตัว ครับ แต่พวกนี้ก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวขึ้นไปอีกว่า นกตัวนี้แข่งสนามนี้ กลุ่มนี้แข่งสนามนี้ กลุ่มนี้ใช้แข่งสนามนี้ กลุ่มนี้ใช้แข่งประเภท การแข่งนับดอกเสียงทองสากล ทีนี้มีทางลัดไหม วงเดี พี่ ยว สมมุติว่าพี่หนุ่มไปประกวดได้ที่ 1มาชนะเลิศผมซื้อ ซื้อเลยบอกเฮ้ยอยากแข่งว่าอยากไปซื้อนกรางวัลที่ 1มาเลย แล้วผมเอาไปแข่งผมมีโอกาสได้ที่ 1ไหมครับ โอกาสมากกว่าคนอื่น อ๋อแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ที่ 1ถูกไหม ถูก อ่า เพราะว่าอย่าลืมว่านกที่เชื่อว่าเขาจำเจ้าของได้ ฮะ แล้วส่วนตัวเนี่ยนกบางตัวเนี่ย ฮะ อย่างในบ้านพี่เนี่ย ฮะ มีเกิน50 ตัว ฮะ เขาจำคนงานพี่มากกว่าจำหน้าพี่ เวลาพี่เข้าไปมันบิน เออ หนีเหมือนเจอคนแปลกหน้าเลย ทั้งที่เราเป็นเจ้าของ เขาจำคนเลี้ยง เขาจะไม่ตื่น เวลาที่คนงานพี่เอาอาหารไปให้ ทีนี้เวลาไปแข่งเอาคนงานได้ด้วย เอาบางคนเขาเรียกว่าเอามือน้ำไป เอาไป ด้วย น้ำด้วยอ๋อ เอาน้ำไปด้วย โอเคครับ เจ้าของเป็นคนที่จ่ายตังค์ค่าแต่คนเลี้ยงคือมือน้ำ มือน้ำ ก็ต้องบางคนถึงขั้นต้องซื้อมือน้ำกันเลย ซื้อมือน้ำเลย ชิน ชินกับคนนี้ อ๋อ แล้วผู้เลี้ยงคนเนี้ยเขาก็อาจจะแบบรู้ว่าอาหารให้ยังไง วันไหนให้อะไร ปริมาณเท่าไหร่นอนกี่ตัวคุมผ้ากี่โมง รู้มากกว่าเจ้าของอีก รู้มาก เออ กว่าเจ้าของแล้วก็รู้รายละเอียดของนกว่าเขาชอบอะไร อืม แล้วก็ปนเปื้อให้เขาไป อ๋อ แล้วพวกนี้จะเป็นนกที่เพอร์เฟกถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมือ ครับ เป็นนกที่ใครเลี้ยงก็ได้ อืม ซึ่งหาได้น้อยมาก นกพวกนี้จะถือว่าเป็นนกที่มีพรสวรรค์ติดตัว อยู่กับใครก็ร้องอยู่กับใครก็แข่งได้ อย่างนี้ก็แสดงว่าสมมติว่าผมไปดูนกที่บ้านพี่เสร็จปุ๊บตัวเนี้ยร้องอยู่กับบ้านพี่ร้องเอาไปแขวนบ้านผมอาจจะเงียบก็ได้เป็นไปได้นะครับ สัก3-4 วัน อ๋อก็ให้เขาปรับ ให้เขาปรับตัวให้เขาปรับกับสิ่งสภาพแวดล้อมที่เขามองเห็น อ๋อ ว่า เขารู้สึกปลอดภัย เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกปลอดภัย อืม อารมณ์ดีเขาก็จะร้อง อ๋อ